วัสดีครับผมพฤติพงศ์ Executive Talk ในตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษท่านผู้บริหารใหญ่แห่ง TYK Glass คุณวิพรตันไพโรจน์สวัสดีครับคุณวิพรก่อนอื่นเลยนะครับผมคงต้องขอให้ทางคุณวิพรช่วยแนะนำภาพรวมบริษัทว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างแล้วมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไรบ้างบริษัท TYK Glass นะคะเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายกระจกสำหรับงานสถาปัตยกรรมทั้งภายในและภายนอกอาคารทุกชนิดนะคะเรามีประวัติการดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานมากกว่า40ปีนะคะเริ่มแรกเราเป็นตัวแทนจำหน่ายกระจกนะคะของไทยอาซาฮีแล้วก็หลังๆนี้ตั้งแต่ปี46นะคะ2546เราก็เริ่มมีโรงงานแปรรูปกระจกนะคะโดยที่ทำกระจกแปรรูปเช่นกระจกเทมเปอร์กระจกลามิเนตแล้วก็กระจกสีนะคะรวมถึงงานกระจกสำหรับงานตกแต่งอาคารภายในนะคะทีนี้เนื่องจากว่ามีรากฐานที่ค่อนข้างยาวนานและมั่นคงเนี่ยช่วยเล่าสถานการณ์ทางธุรกิจในช่วงก่อนโควิดได้ไหมครับว่าในภาพรวมธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับในธุรกิจที่เราดำเนินการมาเนี่ยค่ะเราเน้นหนักในด้านของการขายงานโครงการนะคะโครงการก่อนช่วงโควิดก็จะมีทางด้านคอมเมอร์เชียลนะคะที่เป็นภาคธุรกิจอาคารสำหรับธุรกิจอย่างเช่นพวกห้างสรรพสินค้าโรงแรมนะคะแล้วก็คอนโดมิเนียมเยอะมากนะคะแล้วก็มีความต้องการในการตกแต่งอาคารหลากหลายนะคะมีการใช้งานกระจกสำหรับการตกแต่งอาคารซึ่งกระจกเป็นหนึ่งในวัสดุที่ได้รับความนิยมในการใช้งานเนื่องจากว่ามีทำให้ตัวอาคารนะคะไม่ต้องแบกรับน้ำหนักมากเกินไปนะคะแล้วก็ดูทันสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ยในส่วนของโครงการต่างๆเนี่ยก็มีการใช้งานกระจกเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมนะคะซึ่งตอนช่วงนั้นเนี่ยก็คือคอนโดมิเนียมมีการสร้างอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีจำนวนมากพอสมควรนะคะค่ะก็มีความชัดเจนนะครับทีนี้ในช่วงโควิดเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันมาก่อนมาถึงจุดนี้เนี่ย TYK ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยผมอยากจะให้ทางคุณวิพรช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยมีการบริหารวิกฤตอย่างไรบ้างค่ะเราค่อนข้างโชคดีนะคะคือเราไม่ได้วางแผนเพื่อรองรับสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 ปีเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะ move ขึ้นไปอยู่บนออนไลน์มากขึ้นนะคะในด้านของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดหรือเรื่องของการบริหารจัดการภายในนะคะก็เลยมีการเตรียมตัวมา 2-3 ปีแล้วนะคะบังเอิญพอมาเจอโควิดเนี่ยสิ่งที่เราได้เคยปูพื้นฐานมาไม่ว่าจะเป็น e-catalog โบรชัวร์ต่างๆหรือการสื่อสารทางออนไลน์เนี่ยมันก็เลยสามารถที่มาตอบโจทย์ช่วงสถานการณ์โควิดพอดีในเรื่องของการทำงานก็เหมือนกันนะคะเราก็พยายามที่ move ตัวเองเนี่ยขึ้นไปทำงานอยู่บนออนไลน์หรือว่าบนใช้ดิจิทัลมากขึ้นนะคะเพื่อ transform ตัวเองเพื่อจะเป็น digitization มากขึ้นเนี่ยก็เลยมีการอนุมัติเอกสารทางออนไลน์มีการสื่อสารกับลูกค้าทางเมลหรือว่าการโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะมันก็เลยเป็นจังหวะที่พอโควิดมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ในช่วงนั้นพอดีเป็นเรียกว่าเป็นการปรับตัวก่อนที่จะเกิดคริสิสนะฮะจะพูดอย่างนั้นก็ว่าได้ใช่ไหมครับคือบางจังหวะที่เราเตรียมตัวไว้เนี่ยมันมาเจอคริสิสพอดีก็เลยได้ใช้ตรงนี้ได้เต็มที่มากขึ้นค่ะตรงนี้ก็คือถ้าเราพูดง่ายๆเนี่ย change or to be changed ใช่ไหมครับแต่ในกรณีของ TYK เนี่ยเราเปลี่ยนก่อนเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องถูกคู่แข่งมาบังคับให้เราจะต้องเปลี่ยนเราอาจจะไม่เห็นว่ามีโควิดเข้ามาแต่วิชั่นเนี่ยทำให้เรารับมือได้ทันสิ่งที่ผมสังเกตเห็นตอนที่เข้ามาในออฟฟิศนี้นะครับเรื่องแรกเรื่อง creativity ก็คือความคิดสร้างสรรค์เรื่อง innovation อันนี้คือประเด็นหนึ่งที่เดี๋ยวผมจะขอถามต่อกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง digitization ที่มีการนำมาใช้ในหลายหลากเลยผมอยากจะถามเรื่อง innovation ก่อนได้ไหมครับเพราะว่าผมดู product หลายตัวเนี่ยเราไม่ค่อยพบเห็นใครทำนะครับอันนี้ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า
ในแง่ innovation ทาง TYK Glass เนี่ยได้มี initiative ได้มีการริเริ่ม product อะไรออกมาบ้างที่แตกต่างจากคู่แข่งคือสมัยก่อนนะคะคนที่รับรู้ว่ากระจกคืออะไรเนี่ยจะค่อนข้างไม่ได้มีไอเดียในการนำไปใช้งานมากมายเท่าไหร่นะคะแต่เราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่พัฒนาตลาดตรงนี้นะคะให้ไอเดียการนำไปใช้ให้การนำการผลิตที่มีความหลากหลายมาพัฒนาเป็นสินค้าใหม่ๆให้ไอเดียในการที่จะนำไปใช้ในพื้นที่ต่างๆรวมถึงคุณสมบัติกระจกที่เหมาะสมกับการนำไปใช้ในแต่ละพื้นที่ให้มากขึ้นรวมถึงการพัฒนาสินค้าให้เข้ากับเทรนด์ของแต่ละยุคสมัยนะคะโดยเฉพาะในอนาคตเรามองว่าการอาคารที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดพลังงานเป็นอาคารที่ต้องมีใช้แน่นอนในอนาคตนะคะแล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาพวกกระจกที่ประหยัดพลังงานให้กับตัวอาคารมากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในสิ่งที่เราพยายามที่จะ create ก็คือเราพยายามที่จะมองพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วก็ตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็พัฒนาให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของตลาดตรงนั้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเพิ่ม value added ให้กับแผ่นกระจกแผ่นหนึ่งใช่ไหมครับใช่ค่ะจากกระจกธรรมดาที่เคยใช้ติดหน้าต่างหรือประตูเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มมันมีคุณค่ามากไปกว่านั้นใช่ไหมครับมันมีเพิ่มเรื่องของเป็น safety glass แล้วก็เรื่อง decoration มีการเพิ่มลวดลายต่างๆได้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ลวดลายต่างๆเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทาง TYK Glass เนี่ยเป็นผู้ที่ดีไซน์แล้วก็ทำการผลิตใช่ไหมครับเป็นจุดที่แตกต่างจากคู่แข่งอื่นๆในตลาดใช่ไหมครับค่ะเราก็พัฒนาซีรีส์ใหม่ๆออกมาทุกปีนะคะเพื่อที่จะให้ดีไซเนอร์มีของใหม่ในการนำไปใช้ดีไซน์นะคะอาคารให้มันดูมีความแตกต่างมีคุณสมบัติที่โดดเด่นนะคะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะดีไซเนอร์ไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีความสามารถมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขามี Product ที่มีความหลากหลายเพียงพอเขาก็สามารถที่จะสร้างสรรค์อาคารที่มีนวัตกรรมใหม่ๆได้เยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะผมได้มีโอกาสสังเกตดูสินค้าที่โชว์อยู่หลายตัวเนี่ยรวมไปถึงตัวกล่องที่ใส่กระจกเองเนี่ยก็มี innovation มีใช้ QR code ด้วยตรงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างใช่ไหมครับอันนี้ผมเข้าไปสู่เรื่อง digitization นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เอา digitization เข้ามาใช้ประโยชน์แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยทาง TYK Group เนี่ยได้มีการนำ innovation โทษครับเรื่อง digitization เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ในด้านไหนบ้างครับอันนี้พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับจริงๆเราก็พยายามที่จะทำให้บริษัทมีความเป็น paperless มากขึ้นเรื่อยๆนะคะการใช้เอกสารที่จะต้องปริ้นออกมาเยอะๆเนี่ยก็ลดน้อยลงแล้วก็เราพยายาม move ไปสู่การเซ็นเอกสารออนไลน์การอนุมัติงานออนไลน์การรับสื่อสารกับลูกค้าออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดการซ้ำซ้อนของงานก็จะเกิดขึ้นจากการทำงานที่พึ่งพาดิจิทัลมากขึ้นนะคะรวมถึงเรื่องของการทำแคตตาล็อกต่างๆเราก็ move ขึ้นไปทำเป็น e-catalog นะคะเวลาเราส่งแคตตาล็อกให้ลูกค้าเนี่ยก็คือสามารถส่งทาง LINE ส่งทางอีเมลได้เลยนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปส่งแคตตาล็อกเป็นเล่มๆนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าสะดวกช่องทางนี้ซึ่งดีไซเนอร์ส่วนใหญ่อะค่ะก็จะค่อนข้างสะดวกกับการรับข้อมูลทางช่องทางนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะรวมทั้งลูกค้าของเราด้วยนะคะค่ะรวมทั้งการอบรมภายในของบริษัทนะคะ2 ปีนี้ที่เกิดโควิดเนี่ยเราก็ลดความจำเป็นในการอบรมที่จะต้องมาเจอหน้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานการอบรมของบริษัทเนี่ยก็จะ move ขึ้นไปอยู่บน e-training มากขึ้นนะคะพนักงานทุกคนสามารถเข้าถึงการอบรมโดยเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลานะคะซึ่งตรงนี้ก็แปลว่าเรื่อง digitization เนี่ยไม่ได้นำมาประยุกต์ใช้แค่เรื่องการขายแต่รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรด้วยแล้วก็การบริหารธุรกิจภายในด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพใหญ่ของวิธีการที่ TYK Group เนี่ยใช้ในการปรับตัวเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับ New Normal ใช่ไหมครับซึ่ง New Normal ในยุคของ Post COVID เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเซตเทิลออกมายังไงแต่ว่า TYK Glass เนี่ยได้เตรียมตัวไว้แล้วก็พร้อมแล้วผมอยากจะถามคำถามต่อไปนะครับว่า
ทางคุณนิพรเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้นำธุรกิจในฟิลกระจกเนี่ยมอง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย post covid ซึ่งธุรกิจจะเริ่มฟื้นตัวเนี่ยมองโอกาสไว้ยังไงบ้างครับในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านี้จริงๆแล้วดิฉันมองว่าธุรกิจในเมืองไทยอะค่ะยังมีความโอกาสในการเติบโตในหลายกลุ่มธุรกิจมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ healthcare นะคะไม่ว่าในส่วนของ hospitality นะคะเรื่องของธุรกิจภาคบริการก็ยังเมื่อโควิดหมดนะคะมันต้องกลับมาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ธุรกิจหมวดหมู่เหล่านี้ยังไงก็ต้องเติบโตนะคะแล้วก็อาคารที่พักอาศัยก็เป็นพื้นฐานจำเป็นปัจจัย4นะคะยังไงก็ต้องมีการไม่ว่าจะเป็นการสร้างใหม่หรือการปรับปรุงก็ยังต้องมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานวัสดุก่อสร้างซึ่งกระจกเป็นหนึ่งในวัสดุก่อสร้างนะคะที่ตอบรับกับโลกอนาคตเนี่ยยังไงก็ยังมีโอกาสอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าเราจะต้องปรับตัวนะคะเราจะต้องแอดดีไซน์ใส่คุณสมบัติใหม่ๆเข้าไปในสินค้าของเราอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องรวมถึงคนของเราด้วยนะคะต้องปรับตัวให้มีความรู้อัพสกิลของเขาให้มีความรู้ที่จะเท่าทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้ก็เป็นวิชั่นที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับจากผู้บริหารของ TYK Glass ทีนี้อยากจะฟังมุมมองของคุณพิพรในอีกมุมหนึ่งก็คือลู่ทางโอกาสของตลาดส่งออก post covid ว่ามองว่ายังไงบ้างครับว่าจากการที่เรามี innovation ดีๆแบบนี้เรามี product ที่ดีแล้วก็ดีไซน์ที่มีความแตกต่างโอกาสที่จะทำขยายตลาดส่งออกหลังโควิดเนี่ยมองว่ายังไงบ้างครับเราก็มองตลาดเพื่อนบ้านด้วยนะคะแล้วก็มองตลาดทางทวีปออสเตรเลียนะคะรวมถึงทางตะวันออกกลางนะคะว่าถ้าหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปเปิดตลาดทางนั้นนะคะแล้วก็ศึกษาตลาดเพิ่มขึ้นนะคะก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะขยายช่องทางตลาดไปในทิศทางนั้นมากขึ้นค่ะเรื่องของการเข้าไปเรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้าในแต่ละทวีปก็อาจจะเป็นโจทย์ในอนาคตนะคะที่เราต้องเข้าไปรู้ว่าเขาชอบแบบไหนและเราสามารถพัฒนาสินค้าเข้าไปตอบโจทย์ในส่วนนั้นได้ไหมรวมถึงการแข่งขันในแง่ของการผลิตด้วยนะคะต้นทุนการผลิตของเราด้วยซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ของคนที่ทำธุรกิจในประเทศของเราเหมือนกันอันนี้ชัดเจนนะครับคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นคอร์ปอเรทขนาดใหญ่ที่ปรับตัวได้อย่าง TYK เนี่ยก็จะผ่านไปได้แต่ว่ามีธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กที่อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่ายสำหรับ SME เหล่านั้นมีคำแนะนำไหมครับสำหรับ SME รวมไปถึงคนที่ทำงานออฟฟิศทั่วๆไปมีคำแนะนำอะไรบ้างที่จะทำให้สามารถปรับตัวแล้วก็อยู่รอดได้คือคุณสมบัติสำคัญนะคะในการอยู่รอดในอนาคตก็คือการอัพสกิลของเราเองนะคะดิฉันคิดว่าทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะพยายามที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะมาปรับใช้โดยเฉพาะธุรกิจ SME ในเมืองไทยอะค่ะการรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ออกนอกกรอบบ้างนะคะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมเราก็ไม่สามารถ expect ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะคิดอะไรที่ออกนอกกรอบได้เราก็ต้องค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมมาค่ะซึ่งตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ต้องกล้าที่จะเดินออกนอกกรอบบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ไปเจอโอกาสใหม่ๆค่ะก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะฮะการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆการกล้าที่จะคิดออกนอกกรอบแล้วก็ลงมือทำใช่ไหมครับอันนี้ก็คือคำแนะนำสำหรับ SME แล้วก็สำหรับคนทั่วไปที่จะอยู่รอดได้ที่จะเตรียมรับมือกับ New Normal วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวิพรมากนะครับที่ได้ให้เกียรติรายการ Executive Talk มาแชร์วิสัยทัศน์แล้วก็ให้คำแนะนำโดยเฉพาะเรื่องของ Business Transformation รวมถึงวิชั่นต่างๆก็ TYK Glass Passion for Excellence ใช่ไหมครับค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ